รจุภัณฑ์ชนิดไหนไม่ควรใช้กับอาหารเลยไหมคะถุงร้อนทนความร้อนได้90องศา90เองนะแต่เราทำอาหารเป็น100ไม่ใช่เหรออาจารย์ ที่เจอบ่อยเลยโจ๊กน้ำเต้าหู้ควรจะพักให้มันเย็นซะก่อนขวดน้ำเลยดื่มน้ำเสร็จแล้วใช้ซ้ำบ่อยๆเกิดการแครกแล้วเราไปดื่มเราเติมลงไปครั้งที่2มันก็เป็นเหตุผลที่เราได้รับไมโครพลาสติกไม่ควรนำมาใช้ซ้ำคนทั่วไปก็คิดว่าก็ช้อนเหมือนกันตักอาหารเหมือนกันแต่ช้อนแบบเนี้ยถ้าไปกินร้อนๆละลายครับตักของเย็นทานได้แต่อันเนี้ยมันจะทนความร้อนได้มากขึ้นปัญหาจริงๆเกิดจากใช้พลาสติกไม่ถูกประเภทผมอยากให้ทุกคนได้รู้จักสัญลักษณ์พลาสติกอันดับแรกไมโครพลาสติกถ้าเรากินเนี่ยค่ะเข้าไปทุกวันเกิดโรคต่างๆอะไรได้บ้างอะคะทำให้เกิดฮอร์โมนอิมบาลานซ์มะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่มดลูกได้ง่ายมีอะไรไหมคะที่ช่วยขับไมโครพลาสติกออกสามารถใช้อาหารให้เป็นยาเช่นสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆทางช่อง Zero Six อยู่กับหมอเอมี่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานด้วยนะคะในทุกวันนี้เราพบเจอพลาสติกมากมายไม่ว่าจะเป็นในขวดน้ำถึงขนมมันไม่ได้อยู่แค่ในภายนอกเราแต่สามารถเข้าไปในร่างกายของเราได้ด้วยนะคะอย่างงานวิจัยใหม่ๆพบว่าเจอไมโครพลาสติกไม่ว่าจะอยู่ในตับไตและในสมองแต่ในสมองของเรานั้นมีไมโครพลาสติกมากมายมากกว่าอวัยวะอื่นๆอาจทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังทำให้เกิดโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือแม้กระทั่งถ้ามันฝังตัวลงไปในเนื้อเยื่ออาจทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองได้ค่ะรู้แบบนี้แล้วหลายคนอาจกังวลว่าไมโครพลาสติกเข้าไปในร่างกายของเราได้ยังไงสะสมได้อย่างไรและทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายยังไงได้บ้างวันนี้อยู่กับนายแพทย์สิทธิ์จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับไมโครพลาสติกและสารพิษรอบตัวเราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีครับเอมี่สวัสดีครับหมอสิทธิ์นะครับนายแพทย์สิทธิ์เทียนทิตินะครับจากศูนย์การแพทย์บริการ Absolute Health ยินดีรู้จักทุกคนครับเอมี่เห็นอาจารย์ช่วงนี้แบบว่าค่อนข้างโพสต์กับเรื่องของไมโครพลาสติกพอดีเลยค่ะ ก็จริงๆอ่านหนังสือไปเรื่อยๆค่ะเพลินช่วงนี้มันเป็นช่วงที่รอบของการรีวิวมาถึงเรื่องสารพิษพอดีแล้วก็ดันบังเอิญตัวเองได้ไปตรวจสุขภาพครับเขาเรียกว่ามันเป็นการตรวจlab research ใหม่ๆแล้วก็พบว่าตัวเองนะมีไมโครพลาสติกอยู่ในร่างกายเต็มเลยก็เลยอยากรู้ว่ามันมาจากไหนแล้วเราจะดูแลตัวเองยังไงไม่ให้ป่วยจากพิษเหล่านี้อะไรเงี้ยครับดีเลยค่ะอาจารย์เดี๋ยววันนี้เรามาคุยเกี่ยวกับเรื่องของไมโครพลาสติกกันนะคะได้เลยครับอาจารย์คะไมโครพลาสติกเนี่ยค่ะเราได้ยินกันบ่อยมากๆเลยค่ะเพราะมันอาจจะอยู่รอบตัวเราในน้ำในอากาศต่างๆค่ะแล้วก็จากงานวิจัยเนี่ยพบว่าคนเราค่ะได้รับไมโครพลาสติกเนี่ย 40,000 ถึง 50,000 ชิ้นต่อปีแต่ถ้าบางคนเนี่ยค่ะชอบดื่มขวดน้ำพลาสติกอะค่ะได้รับมากถึง 90,000 ชิ้นต่อปีเลยทีเดียวคราวนี้ก็เลยอยากถามอาจารย์ว่าไมโครพลาสติกมันคืออะไรคะแล้วถ้ามันเข้าไปในร่างกายของเราเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อร่างกายของเราได้ยังไงบ้างก็อันดับแรกทำใจก่อนว่าทุกคนเจอหมดแล้วก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวค่ะเนื่องจากว่าเรื่องของพลาสติกเนี่ยมันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นหลายอย่างนะอุตสาหกรรมเรื่องของพลาสติกเนี่ยมีการเปลี่ยนไปตั้งแต่ปี 2470 ที่ออกมาใช้มาเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆอย่างเงี้ยแหละครับก็เลยทำให้มนุษย์เนี่ยเริ่มมีการใช้วัสดุที่เรียกว่าโพลิเมอร์แล้วก็เป็นการทำโพลิเมอร์สังเคราะห์ขึ้นมาเราก็เลยมีอุปกรณ์ที่สะดวกสบายขึ้นเวลาเราเข้าไปในห้างสรรพสินค้านะไปดูในเชลฟ์แต่ละเชลฟ์อะไม่มีจุดไหนที่ไม่มีพลาสติกเข้ามาเกี่ยวข้องหมดเลยตั้งแต่บรรจุภัณฑ์เครื่องใช้เครื่องทำความสะอาดจนไปถึงบรรจุภัณฑ์ที่เกี่ยวกับอาหารล้วนมีพลาสติกเข้ามาเกี่ยวข้องหมดครับแต่ว่าในช่วงแรกอ่ะเขาก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันจะอันตรายหรือเปล่าเขาก็จะเป็นการแบ่งเกรดเป็นพลาสติกที่อาจจะเป็นพิษกับพลาสติกที่ไม่เป็นพิษไอ้ที่เป็นพิษเนี่ยเขาก็จะเป็นเครื่องอุปโภคอย่างเดียวไม่เอามาบริโภคเลยครับไอ้ปัญหาจริงๆเกิดจากอะไรรู้ไหมเกิดจากความชุยของพวกเรานี่แหละความชุยของเราเหรอคะความชุยคือบางทีเราเอาไอ้ขยะพลาสติกอย่างเงี้ยครับไปเผาหรือเอาขยะพลาสติกเนี่ยโยนลงไปในแหล่งน้ำแล้วกลายเป็นว่าพลาสติกเหล่านี้มันไม่ได้ถูกย่อยสลายเหมือนกับกระดาษเหมือนกับไม้การแตกตัวของพลาสติกจะไม่เหมือนการย่อยสลายแต่ว่ามันจะเปลี่ยนจากชิ้นใหญ่กลายเป็นชิ้นเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆเล็กลงเรื่อยๆแล้วกลายเป็นว่าอะไรรู้ไหมไอ้ที่เล็กลงเรื่อยๆเนี่ยมันเลยปนเปื้อนเข้าไปในแหล่งน้ำไปในสัตว์น้ำในอาหารหรือปนมาในอากาศแล้วนักวิจัยเขาก็มีไป identify เจอว่าไอ้ชิ้นเล็กๆเหล่านี้
ไปอยู่ในปลาบ้างละไปอยู่ในหอยบ้างละไปอยู่ในน้ำนั่นแหละแล้วก็ตั้งชื่อว่าไมโครพลาสติกแต่คำว่าไมโครพลาสติกคือเขาวัดจากไซส์ของชิ้นเล็กถ้าเป็นชิ้นที่วัดได้ขนาดราวๆเขาเรียกว่าระดับไมครอนเขาเรียกว่าไมโครพลาสติกแต่ถ้าชิ้นเล็กกว่านั้นก็เรียกว่านาโนพลาสติกซึ่งอย่างที่บอกครับมันจะค่อยๆเล็กลงไปเรื่อยๆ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 ไอ้การที่มันเล็กลงไปเรื่อยๆนี่แหละน่ากลัวเพราะมันสามารถแทรกซึมเข้าไปสะสมในเนื้อปลาได้ไปในเนื้ออาหารอื่นๆได้เอมมี่ว่ามันสะสมในตัวเราได้ไหมน่าจะได้ค่ะอาจารย์ถ้ามันเล็กขนาดนั้นเนาะใช่แปลว่ามันก็ซึมเข้ามาในตัวเราได้ค่ะแล้วก็เราก็จะเห็นข่าวเรื่องนี้มาเสมอๆเลยเช่นเขาไปตรวจปลาตรวจหอยแล้วเจอชิ้นไมโครพลาสติกใช่ไหมครับเขาไปสำรวจน้ำค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำในมหาสมุทรในแม่น้ำเจอสำรวจในดินเจอสำรวจในเนื้อหมูเจอหมดเลยสำรวจในยอดกราเซียคือยอดภูเขาหิมะเจอไหมเจอปล่อยอะไรปล่อยโรบอทลงไปในใต้มหาสมุทรไปเก็บตัวอย่างทรายเจอไหมเจอก็แปลว่าตอนนี้อยู่ทุกที่เลยถึงบอกว่าพวกเราทำใจก่อนเพราะมันเป็นสิ่งที่มันมาพร้อมกับความสะดวกสบายเพราะว่าเราตั้งใจจะให้มันสะดวกสบายขึ้นแต่เราก็ต้องยอมรับผลเขาเรียกว่าเหมือนกรรมร่วมครับกรรมที่เราทำร่วมกันกรรมร่วมที่เราอาจจะต้องเจอไปพร้อมกันนั่นแหละแล้วก็คราวนี้ส่วนว่าปริมาณว่าจะได้กี่ชิ้นเนี่ยผมว่าไม่เสมอไปนะมันแล้วแต่ความเสี่ยงแล้วแต่การใช้ชีวิตแล้วก็แล้วแต่ว่าสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่เป็นยังไงยกตัวอย่างเช่นสมมติถ้าเราไปอยู่ในจุดที่เขาไม่ได้มีการใช้เยอะยังอยู่ในจุดที่เป็นธรรมชาติยกตัวอย่างบางประเทศเนี่ยที่เขารณรงค์ในการใช้นิวซีแลนด์หรือว่ายังทางโซนทางแอฟริกาที่ยังไม่ได้มีการใช้เครื่องมือเหล่านี้เยอะเนี่ยอาจจะมีการปนเปื้อนน้อยแต่ในจุดที่มีเครื่องอุปโภคบริโภคเยอะมีอุตสาหกรรมแล้วมีความระเบียบในตัวเองไม่ค่อยดีก็อาจจะมีการปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อมตรงนั้นนะเยอะกว่าครับอาชีพมีผลไหมเนี่ยมี่น่าจะมีค่ะอาจารย์ครับยกตัวอย่างเช่นอาชีพที่เขาทำโรงงานขยะรีไซเคิลหรือกลุ่มช่างที่เขาต้องเลื่อยท่อ PVC ให้เราแล้วก็มาต่อท่อน้ำให้เราจังหวะที่แบบใช้เลื่อยไฟฟ้าฟืดแล้วมันฟุ้งขึ้นมาคือเราคิดว่าไมโครพลาสติกต้องอยู่ในอาหารอย่างเดียวจริงๆมันเป็นฟุ้งชิ้นเล็กแล้วสูดเข้าไปก็ได้ด้วยกลุ่มนี้ก็จะมีโอกาสได้รับเยอะกว่ารวมไปถึงไลฟ์สไตล์การกินระหว่างคนที่เลือกกินอาหารตามธรรมชาติแบบ whole food plant based ทำอาหารเองกับอาหารที่ผ่านการ process อยู่ในบรรจุภัณฑ์ต่างกันไหมครับต่างกันมันก็เลยทำให้โดย data ใช้คำนี้แล้วกันเนาะแล้วแต่ publication เลยครับ data ตอนปี 2018 ที่เคย publish เนี่ยบอกว่ามนุษย์เฉลี่ยจะได้อยู่ประมาณเหมือนที่เอมมี่บอก 40,000 ถึง 50,000 ชิ้นค่ะ3 ปีที่แล้วออสเตรเลีย publish ว่าไม่ใช่นะอาจจะมากกว่านั้นนะโอ้โหน่ากลัวมากเลยอาจจะมากกว่านั้นนะบางทีเราอาจจะได้สัปดาห์ละ 50,000 ก็ได้สัปดาห์ละ 50,000 เลยนะคะก็แล้วคราวนี้เองเนี่ยผมเพิ่งอ่านวิจัยเมื่อเช้าค่ะว่าไอตัวถุงกรองกาแฟค่ะเอมี่เคยกินกาแฟดริปไหมครับกาแฟดริปที่เป็นกระดาษที่เราไอ้นี่ใช่ไหมคะประเด็นคือมันไม่บางรุ่นมันไม่ใช่กระดาษสิครับคือเราเข้าใจว่าเป็นกระดาษแต่จริงๆไอ้หน้าตาที่เป็นกระดาษนั้นเป็นเส้นใยสังเคราะห์ที่เป็นวัสดุโพลิเมอร์แล้วเวลาที่โดนความร้อนแล้วก็แช่น้ำร้อน5 นาทีเนี่ยอนุภาคไมโครพลาสติกปล่อยออกมาก็เฉพาะแค่5 นาทีนะ10,000 ชิ้นละ10,000 ชิ้นแล้วถ้าเรากินทั้งแก้วสมมุติถ้ากินทั้งแก้วแล้วกินวันนึง3 แก้วแปลว่าวันนั้นเอมมี่ได้ไป 50,000 ละเห็นไหมจากเมื่อกี้เอมมี่บอกว่า 50,000 ต่อปีกลายเป็น 50,000 ต่อวันได้เลยนะมันแล้วแต่ว่าเราใช้ชีวิตยังไงนี่ยังไม่รวมถึงการเลือกบรรจุภัณฑ์พลาสติกใช้ผิดวิธีอีกยิ่งเกิดการแตกตัวของชิ้นพลาสติกเข้าไปในปนเปื้อนแล้วรับไปมากขึ้นก็เลยบอกว่าแต่ละคนเท่ากันไหมไม่เท่ากันใช่คราวนี้จากที่อาจารย์พูดเมื่อกี้ค่ะว่าในกระดาษของกาแฟเนี่ยหรือว่าใยสังเคราะห์เนี่ยก็มีไมโครพลาสติกเหมือนกันคราวนี้นอกจากอาหารน้ำดื่มต่างๆค่ะถ้าสมมติว่าอย่างเราใส่แมสใส่เสื้อผ้าใยสังเคราะห์เนี่ยค่ะหรือว่าทาครีมกันแดดเนี่ยก็สามารถได้รับไมโครพลาสติกเหมือนกันใช่ไหมคะเรียนตามตรงครับอย่าเพิ่งกลัวเนาะเนื่องจากว่าวัสดุเหล่านี้ยอมรับว่ามันเป็นวัสดุเส้นใยสังเคราะห์ซึ่งเป็นเส้นใยสังเคราะห์ที่มีชิ้นส่วนของพวกพลาสติกนั่นแหละครับเข้ามาเป็นโพลิเมอร์แล้วก็สร้างเป็นร่างแหกขึ้นมาเหมือนกับหน้ากากอนามัยที่เราใช้กันตั้งแต่ในโรงเรียนแพทย์ค่ะแปลว่าเราสวมมาตลอดใช่เพียงแต่ว่าการสวมแค่1 ครั้งใน1 ครั้งตรงนั้นนะคุณหมอยังไม่ได้รับไมโครพลาสติกไปยกเว้นว่าหน้ากากนั้นเก็บไว้นานแล้วจนมันเริ่มเสื่อมสภาพเหมือนกับไอ้พวกตัวเสื้อหรือว่าตัวผ้าสปันบอลผ้าที่มันเป็นเยื่อๆครับเป็นเยื่อเนี่ยถ้าเราอยากรู้นะครับเนี่ยไปดูตามโซฟาทุกคนบอกโซฟาที่บ้านนะ
พลิกขึ้นมาดูมันจะมีแผ่นมันจะเป็นผ้าที่เขาคลุมแบบบุใต้โซฟาบุใต้โซฟาอันนั้นเขาเรียกผ้าสปันบอลหรือว่าไอ้พวกถุงผ้าที่บอกว่าถุงผ้ารักโลกค่ะผ้าไอ้ที่มันเลื่อมๆนิดนึงใช่ไหมคะนั่นแหละเป็นผ้าสปันบอลมันไม่ใช่ผ้านะมันเป็นพลาสติกเป็นเส้นใยสังเคราะห์ที่เอามาสานกันจนหน้าตาหรือฟิลสัมผัสมันคล้ายผ้าประเด็นอยู่ตรงที่ว่าอันนี้มันมีอายุของเขาพอเวลาผ่านไปบางทีถ้าอยู่ในเมืองร้อนชื้นแบบบ้านเราครับอาจจะ3 ปี 5 ปีมันเริ่มดีเกรดหรือสลายตัวที่บ้านผมเวลาเราใช้โซฟาไปแล้วผมทำความสะอาดคือชอบเช็ดทำความสะอาดพอเช็ดไปมันเหมือนเป็นฝุ่นดำๆติดออกมาเป็นเหมือนกับเป็นเยื่ออันนั้นแหละคือการดีเกรดของพลาสติกแต่ว่ามันยังไม่ใช่ไมโครเพราะว่ายังเป็นชิ้นใหญ่แต่ถ้าเกิดว่ามันดีเกรดเล็กกว่านั้นจนเข้าไซส์ที่เป็นไมครอนก็คือไมโครพลาสติกแต่ฝุ่นที่มันฟุ้งขึ้นมาแล้วผมสูดเข้าไปวันนั้นผมก็สูดไมโครพลาสติกเข้าไปแล้วจากการย่อยสลายหรือไม่ใช่ย่อยสลายสิการแตกตัวของอนุภาคพลาสติกที่อยู่ในเยื่อบุใต้โซฟาหรือจากเสื้อผ้าส่วนหน้ากากอนามัยจะมีพูดถึงประเด็นนี้เยอะตอนยุคโควิดครับเนื่องจากว่าโควิดเราใช้หน้ากากกันเยอะมากเลยแล้วก็บางคนใช้ซ้ำจังหวะที่ใช้ซ้ำๆนั่นแหละอาจจะเกิดการดีเกรดเขาเรียกว่าแตกตัวได้ง่ายแล้วที่น่ากลัวมากกว่าคือการทิ้งไม่ถูกที่คือมือบอลอีกแล้วบางทีทิ้งหน้ากากลงไปในแหล่งน้ำมันก็เลยกลายเป็นการแตกตัวลงไปในแหล่งน้ำมากขึ้นสุดท้ายแล้วกรรมเหล่านี้ก็ย้อนกลับมาที่ตัวเราใช่ก็แปลว่าพวกนี้ถ้าเราใช้ตามอายุไขของมันนะคะก็จะค่อนข้างปลอดภัยเขาก็เลยแนะนำว่ากลุ่มเนี้ยพอถึงเวลาแล้วครับก็ควรจะต้องเปลี่ยนครับแล้วก็อย่างหน้ากากอนามัยใช้เนี่ยก็ใช้แค่ครั้งเดียวแล้วปกติก็ควรจะทิ้งเหล่านี้เป็นต้นครับก็จะปลอดภัยครับยกเว้นว่าบางท่านที่เขาอาจจะมีงบปริมาณจำกัดในสมัยก่อนนะที่แบบโควิดระบาดเยอะๆบางคนก็ต้องใส่ซ้ำๆก็มีโอกาสที่จะเกิดการสัมผัสกับน้ำลายสัมผัสกับความร้อนแล้วมันก็เกิดการย่อยเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเขาก็สูดเข้าไปได้ครับโดยเฉพาะจังหวะที่เรากินข้าวแกงเสร็จแล้วปากมันๆแล้วก็โดนสัมผัสกับมันพอดีน้ำมันเป็นตัวทำละลายได้ง่ายนั่นแหละครับคือเหตุผลว่าทำไมแต่ละคนจึงมีโอกาสรับสัมผัสไมโครพลาสติกมากน้อยไม่เท่ากันเห็นภาพชัดเจนขึ้นเนาะดีมากเลยค่ะแล้วเอมมี่ล่ะคิดว่าชีวิตเอมมี่ทุกวันนี้สัมผัสจากแหล่งไหนบ้างครับของมี่ที่เจอบ่อยๆค่ะอาจารย์ถ้าเป็นผู้หญิงเราก็อย่างครีมกันแดดค่ะอาจารย์กับพวกแบบว่าพวกครีมโลชั่นต่างๆครีมโลชั่นก็มีอย่างเงี้ยเอมมี่ก็ใช้ค่ะอาจารย์พวกสครับใช้ไหมสครับไม่ค่อยใช้ค่ะจริงๆสครับก็เป็นเดี๋ยวนี้เขาแบนแล้วสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีพวกไมโครบีดที่เอาไว้แบบใช่ที่มันมีบีดเล็กๆใช่ไหมคะบีดเล็กๆนั้นน่ะตอนที่ถูเนี่ยอาจจะไม่ได้ซึมเข้าร่างกายเอมมี่โดยตรงแต่สุดท้ายเวลาลงไปในแหล่งน้ำโดยในน้ำเสียน้ำทิ้งมันก็ลงไปในธรรมชาติค่ะครับจากเปเปอร์จริงๆที่เขาบอกว่าเรามีโอกาสรับนะหนึ่งก็คือสัมผัสโดยตรงซึ่งเข้าทางผิวไม่เยอะหรอกส่วนใหญ่ปนเปื้อนมากับอาหารหรือน้ำแต่ที่เยอะกว่าคืออากาศที่เราสูดดมใช่เช่นจังหวะที่เราเจอ PM อย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกนะว่าไอสิ่งที่มันเป็นละอองฝอยขนาดเล็กอนุภาคนั้นมีอะไรบ้างมีทั้งไฮโดรคาร์บอนมีทั้งไอโลหะหนักแล้วก็ไมโครพลาสติกขึ้นกับว่าต้นกำเนิดไฟมีขยะพลาสติกอยู่ไหมที่เขาเผากันใช่สมมติถ้าต้นกำเนิดไฟมีขยะพลาสติกอยู่จุดนั้นที่เป็นควันดำๆขึ้นไปครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่แถวภูเขาขยะเกิดไฟไหม้แล้วเขาก็ต้องอพยพคนนะครับเพราะเขากลัวว่าเดี๋ยวฝุ่นตรงนั้นมันจะสูดเข้าไปมันเป็นปริมาณสูงที่เป็นพิษแต่จริงๆแล้วในอย่างที่บอกครับมันอยู่ในขยะเราตลอดเลยเพราะฉะนั้นทุกการเผาขยะจะมีพลาสติกขนาดเล็กฟุ้งแล้วเวลาควบแน่นตกลงมาเป็นฝนมันก็พาลงมาด้วยแล้วก็เวลาเราสูดเราก็ได้เข้าไปด้วยก็ได้มากขึ้นไปอีกซึ่งบางเปเปอร์บอกว่าเรามีโอกาสจะรับจากการสูดหายใจเข้าไปมากกว่าการกินเสียอีกโอ้โหนั่นถือว่าอันตรายมันก็เลยทำให้ถึงบอกทุกคนทำใจก่อนอันดับแรก คือเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันไม่เหมือนเก่าครับเราก็อย่าสร้างเหตุของปัญหาในการเพิ่มปริมาณพิษเข้าตัวมากขึ้นค่ะอาจารย์คะอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ว่าถ้าเราใส่แมสเงี้ยค่ะแล้วก็แมสเนี่ยมันเริ่มแบบเปื่อยหรือยุ่ยแล้วเนี่ยเราอาจได้รับไมโครพลาสติกมากขึ้นคราวนี้สิ่งของที่เราใช้ต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าใยสังเคราะห์เนาะหรือว่าตะกร้าต่างๆเงี้ยค่ะอาจารย์มันมีอายุการใช้งานไหมคะแล้วเราสามารถสังเกตได้ไงว่าอันเนี้ยเธอควรจะทิ้งได้แล้วนะโอเคอย่างพวกอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างพวกแมสครับเขาจะมีระบุไว้ในฉลากอยู่แล้วว่าเขาผลิตวันไหนแล้วก็ควรใช้ภายในเมื่อไหร่นั่นคือเหตุคือมันไม่ได้เสียแบบเหมือนกับบูดนะแต่การเสียในอุปกรณ์เหล่านี้มันคือการไม่คงสภาพเสื่อมสภาพพอมันไม่คงสภาพเดิมพอมันเสื่อมสภาพหรือมันมีการเปลี่ยนโมเลกุลเล็กๆออกมานั่นคือโอกาสที่เรามีโอกาสรับสัมผัส
ท็อกซินหรือสารพิษจากวัสดุนั้นได้เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อเราก็ต้องอ่านฉลากครับอ่านฉลากต่างๆ1มันทำจากอะไร2ผลิตเมื่อไหร่3ควรใช้ภายในเมื่อไหร่ครับหรืออย่างน้อยเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าอยากให้ทุกคนเหมือนกับทิ้งของโดยไม่จำเป็นนะครับอย่างน้อยเราต้องรู้จักว่าพอเราเปิดออกมาเนี่ยถ้าเราเริ่มเห็นลักษณะพอเปิดมาปุ๊บมันเป็นขุยๆมันไม่ได้เรียบลื่นเหมือนเมื่อก่อนมันดูเปื่อยๆอันเนี้ยให้เราตั้งข้อสังเกตว่ามันอาจจะเริ่มดีเกรดหรือเริ่มเสื่อมสภาพแล้วก็เปลี่ยนได้หรือไม่ควรใช้ก็จะไม่ควรนำมาใช้จะดีกว่าครับอุปกรณ์อื่นก็เหมือนกันครับเอมี่ตะกร้าชัดสุดเลยตะกร้าผ้าคือที่บ้านผมนะเป็นคนขี้งกอ่ะเรายังมีตะกร้ารุ่นตั้งแต่สมัยคุณพ่อก็หลาย10 ปีเลยเพิ่งยอมตัดใจทิ้งไปไม่กี่วันก่อนเพราะว่าพอเราเข้าไปในห้องที่แบบเก็บเสื้อผ้าเก่าของพ่ออย่างเงี้ยครับพอมาดูมันมีกลิ่นแปลกๆแล้วเราก็ไปดูว่ามันเป็นกลิ่นพลาสติกที่มันออกมาแล้วพอไปจับดูไอตัวขอบพลาสติกมันลุยๆๆอันเนี้ยมันคือสัญญาณบอกว่ามันเริ่มดีเกรดมันเสื่อมสภาพแล้วมันกำลังปล่อยชิ้นเล็กๆปนมาในสิ่งแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่ถ้าเราไม่ระวังเรามีสัตว์เลี้ยงเรามีลูกเราก็ได้รับสัมผัสเข้าไปการทำความสะอาดโดยการดูดฝุ่นมันอาจจะดูดไปบางส่วนอาจจะตีจนฟุ้งขึ้นมาก็ได้การทำความสะอาดโดยการเช็ดบางทีอาจจะแค่ย้ายจาก area A ไป area B ก็ได้สุดท้ายแล้วมันอยู่ในสิ่งแวดล้อมของเราครับก็ต้องยอมตัดใจทิ้งพอตัดใจทิ้งก็ต้องไปทิ้งในขยะกลุ่มพลาสติกเพราะว่าเขาจะมีวิธีการกำจัดที่แตกต่างกันไม่ใช่เหมือนกับเอาไปขยะรวมเหล่านี้เป็นต้นก็แปลว่าประหยัดได้นะแต่ประหยัดยังพอดีก็ต้องดูใช่เนื่องจากว่าบางทีอายุเขาบอกว่าอันเนี้ยอาจจะใช้ได้10 ปีแต่เผอิญเราอาจจะเคยเอาไปตั้งตากแดดหรือไปเก็บไว้ในห้องที่มีความอบมีความร้อนสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พลาสติกมันดีเกรดหรือว่าแตกตัวเร็วขึ้นหรือมันเสื่อมเร็วขึ้นให้สังเกตครับถ้ามันเริ่มไม่เหมือนเดิมกลิ่นเปลี่ยนสีเปลี่ยนมีรอยขูดขีดอย่าเอามาใช้หรือว่าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนโดยเฉพาะไอเดียเนี้ยไม่ใช่เฉพาะแค่ตะกร้าแต่ไปถึงพวกทัพเปอร์แวร์อุปกรณ์ที่เราใส่เป็นกล่องอาหารต่างๆที่เราทานขวดน้ำเลยก็ไอเดียเดียวกันเลยครับค่ะก็แปลว่าถ้าเจออะไรที่มีพลาสติกแล้วมันเริ่มมีรอยแล้วนะมีขีดข่วนแล้วนะกลิ่นผิดปกติแล้วนะก็คือเปลี่ยนซะจะดีกว่าควรเปลี่ยนบางทีสิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริงนะครับอาจารย์คะไหนๆวันนี้อาจารย์ก็มาอยู่กับพวกเราแล้วค่ะก็เลยอยากให้ผู้ชมเนี่ยค่ะสามารถเข้าใจว่าบรรจุภัณฑ์พลาสติกต่างๆค่ะเราสามารถนำมาใช้ยังไงให้ปลอดภัยนะคะเนาะกับวิธีการกินของเราได้นะคะคราวนี้เอ็มก็เลยเดี๋ยวเนรมิตค่ะพวกบรรจุภัณฑ์เหล่านี้มาค่ะอาจารย์นี่ค่ะอาจารย์อันนี้บรรจุภัณฑ์นะคะที่คนเราส่วนใหญ่ค่ะมักใช้ในชีวิตประจำวันใช่เลยครับคราวนี้มิก็เลยอยากถามอาจารย์ว่าบรรจุภัณฑ์ชนิดไหนไม่ควรใช้กับอาหารเลยไหมคะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ผมอยากให้ทุกคนได้รู้จักคำว่าสัญลักษณ์พลาสติกครับเพราะว่าถ้าเรามีความรู้เรื่องสัญลักษณ์พลาสติกเราจะจำแนกชนิดพลาสติกได้ว่าอันไหนที่เรียกว่าพลาสติกที่เป็นฟรุตเกรดกับพลาสติกที่ไม่ควรนำมาบรรจุอาหารครับหรือไม่ควรเข้าไมโครเวฟนะครับเรามาดูที่ตามภาพนี้ก่อนเลยนะครับจากภาพเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขามีการแยกประเภทของพลาสติกเป็น 1-7 ครับแต่ว่าแต่ละประเภท 1-7 เนี่ยเขาเป็นการจำแนกต่างชนิดของไอตัวโพลิเมอร์ว่าทำมาจากสารอะไรแต่ถ้าจากภาพเขาจะแบ่งออกเป็นสีเขียวสีแดงแล้วก็สีส้มสีเขียวเนี่ยเขาจัดอยู่ในกลุ่มฟู้ดเกรดเราจำเป็นคีย์เวิร์ดง่ายๆแล้วกันครับ2 4 5อันนี้ถือว่าเป็นฟู้ดเกรดก็คือเอามักจะนิยมมาใช้กับการบรรจุภัณฑ์อาหารครับส่วนอันที่ไม่ได้แนะนำเอามาใช้กับบรรจุภัณฑ์อาหารเนี่ยก็จะมีพวกตัวอื่นที่เป็นลายสีแดงเนี่ยครับเบอร์3เบอร์6อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีไม่ได้แปลว่าบรรจุไม่ได้บางอย่างคือบรรจุได้แต่เป็น single use หรือใช้แค่ครั้งเดียวทิ้งไม่ควรนำมาใช้ซ้ำเพราะว่ามันอาจจะปลดปล่อยสารโพลิเมอร์หรือสารพลาสติกออกมาได้ง่ายนะครับแล้วก็แบบ7เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวัสดุต่างๆหรืออื่นๆซึ่งมันจะมีบางส่วนเป็นพิษด้วยเช่นพวก BPA กับบางส่วนที่จัดว่าไม่เป็นพิษเลยเป็นพวกพลาสติกออร์แกนิกหรือว่าพลาสติกชีวภาพเขาก็เลยจัดอยู่ในหมวดอื่นๆดังนั้นเนี่ยจุดเนี้ยเป็นจุดที่เราจะต้องมานั่งอ่านรายละเอียดอีกทีนึงครับว่าเบอร์7เนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วเราควรใช้ได้หรือไม่ควรใช้เรามาดูบรรจุภัณฑ์พลาสติกที่เราใช้กันในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างเอมี่เคยสังเกตไหมครับว่าไอ้สัญลักษณ์ที่เราพูดถึง 1-7 เนี่ยมันอยู่ตรงไหนของบรรจุภัณฑ์ครับส่วนใหญ่ก็อยู่ตรงกลางก้นๆนะคะอาจารย์ผมยกตัวอย่างสมมติผมหยิบอันนี้เนี่ยเอมี่ลองโชว์หน่อยสิอยู่ตรงไหนเอ่ยแล้วเขาเขียนว่าอะไร
อันนี้ใช่ไหมคะอาจารย์อันนี้เขามีอยู่ตรงก้นค่ะอาจารย์เขาเขียนหมายเลข1ค่ะหมายเลข1แล้วก็ใต้หมายเลข1เขาเขียนคำว่า PET อันนี้ก็จะเป็นชื่อย่อว่าเป็นวัสดุที่เราเรียกว่าขวดเพชรหรือพลาสติกเพชรหรือ polyethylene tetrahydrolate ครับโดยลักษณะของบรรจุภัณฑ์แบบนี้มักจะอยู่ในไอเดียว่าควรเป็น single use หรือว่าใช้ครั้งเดียวทิ้งเพราะว่ามันไม่ค่อยคงตัวเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามีการใช้บ่อยๆเหมือนเราดื่มกาแฟเสร็จดื่มน้ำเสร็จแล้วไปกรอกใช้ซ้ำบ่อยๆก็มีโอกาสที่ทำให้ตัวพลาสติกที่มันอยู่อย่างเงี้ยหรือก๊อบแก๊บอย่างเงี้ยบางทีเรากินเสร็จมันก๊อบแก๊บอย่างเงี้ยครับมันเกิดการแครกแล้วเราไปกรอกน้ำปุ๊บมันก็รีลีสออกมาในน้ำที่เราดื่มเราเติมลงไปครั้งที่2หรือครั้งที่3มันก็เป็นเหตุผลที่เราได้รับไมโครพลาสติกเข้าไปอันนี้เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดที่สุดครับพลาสติกทุกชนิดเลยนะครับต่อให้เขาบอกว่าอันเนี้ยฟู้ดเกรดหรือว่าไม่ใช่ฟู้ดเกรดก็ตามเนี่ยโดนความร้อนมีปัญหาหมดเพียงแต่ว่าฟู้ดเกรดบางประเภทถูกทำขึ้นมาเพื่อทนความร้อนได้สูงขึ้นอย่างพวกขวดนมซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในตอนที่เราคุยไปถึงไทป์ที่5นะครับอันนี้ไทป์ที่1นะครับไทป์ที่2เนี่ยเป็นพวกอันนี้เดมี่อ่านดูครับเขาเขียนว่า high density polyethylene ครับอันนี้ก็จะมีความเหนียวมากขึ้นแล้วก็ทนมากขึ้นครับส่วนใหญ่จะออกมาเป็นเหมือนกับขวดนมพลาสเตอร์ไลซ์อย่างเงี้ยครับส่วนน้ำผลไม้ค่ะอันนี้ใช้ได้หลายครั้งไหมคะอาจารย์อาจจะได้หลายครั้งกว่าขวดที่1แต่ก็อย่างที่แจ้งครับเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการใช้ซ้ำบ่อยๆหรือว่าพอมันเริ่มเสื่อมสภาพเรามองไม่เห็นด้วยตาเราหรอกครับว่ามันรีลีสออกมาแล้วก็แบบว่ากินหมดปุ๊บก็ทิ้งดีกว่าควรจะทิ้งดีกว่าเบอร์3เนี่ยทุกคนรู้จักแน่ครับ PVC เอาไปทำอะไรครับท่อน้ำค่ะอาจารย์ polyvinyl chlorine ก็คือพวกท่อน้ำเช่นท่อสีฟ้าๆที่เป็นท่อประปาที่บ้านนะครับอันนั้นคือท่อ PVC ครับอันนี้จะเป็นวัสดุพลาสติกเป็นโพลิเมอร์เหมือนกันใส่ในทำเป็นท่อประปาได้แต่เขาจะต้องต่อสำหรับท่อน้ำเข้าที่เป็นท่อน้ำเย็นแต่ถ้าเกิดว่าบางบ้านเป็นหม้อต้มร้อนมีหม้อต้มร้อนเนี่ยเขาจะมีท่อโดยเฉพาะของเขาซึ่งเป็นอีกวัสดุนึงก็จะเป็นท่อประปาประเภททนความร้อนก็จะเป็น PP ซึ่งเป็นพวกโพลีโพรพิลีนจะทนความร้อนได้สูงกว่าบางบ้านที่เลือกท่อผิดประเภทเราก็จะได้น้ำประปาที่ปนเปื้อนมาครับหรือเวลาที่ท่อเหล่านี้เวลามันเจอเศษหินที่มันลอยเข้ามาหรือ shearing force จากแรงดันแรงๆคิดว่าเกิดรอยถลอกที่ผิวได้ไหมครับได้อยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นพอน้ำประปาเปิดเป็น tap water หรือน้ำประปาเปิดในก๊อกที่บ้านปุ๊บเอมมี่ว่าเกิดอะไรขึ้นแปลว่าน้ำนั้นก็อาจจะมีพลาสติกปนออกมาแน่นอนครับถ้าแค่ล้างตัวไม่มีปัญหาบ้วนปากเริ่มไม่แน่แล้วครับบางร้านหรือบางรีสอร์ทเปิดน้ำก๊อกแล้วก็ต้มทำกับข้าวให้เราเลยซึ่งถ้าเกิดถามว่าถ้าเป็นไอเดียเอมมี่ครับจะแก้ยังไงแก้ยากมากเพราะว่าทุกบ้านทุกจุดเขามีท่อ PVC หมดครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจังแก้คืออาศัยการกรองก็ต้องมีการเซตอัพพวกระบบฟิลเตอร์หรือระบบกรองน้ำมันก็จะพอกรองอนุภาคไมโครพลาสติกจริงๆรวมถึงอื่นๆด้วยนะพวกเศษหินเศษตะกอนแล้วก็โลหะหนักที่อาจจะหลุดรอดมาถ้ามองในประเด็นท็อกซินเนี่ยระบบ RO เคลียร์ได้ดีสุดในแง่ของการคลีนพวกคอนทามิเนตหรือการปนเปื้อนท็อกซินเหล่านี้ครับครับอันนี้คือ PVC แต่มีช่วงนึงเอมมี่เคยได้ข่าวไหมครับว่ามีชาวบ้านเอาท่อ PVC ไปทำเป็นกระติบข้าวเหนียวเคยได้ยินแล้วเอาไปนึ่งแล้วก็เป็นว่าพอกินเสร็จปุ๊บเกิดพิษเฉียบพลันเพราะว่าเป็นวัสดุที่ไม่ควรจะเอามาประกอบอาหารหรือไปยิ่งโดนความร้อนมันยิ่งละลายออกมามากขึ้นโดยเฉพาะสารทาเลตนะครับซึ่งเป็นพิษต่อระบบฮอร์โมนแล้วเกิดการอักเสบอย่างรุนแรงได้เบอร์4จะเป็นพวก low density polyethylene ครับมักจะถ้าเราคิดไม่ออกให้คิดถึงหูหิ้วอย่างนี้นะครับถุงหูหิ้วแบบนี้มักจะเป็นพวกเบอร์4แน่นอนครับไม่ได้ออกแบบมาสำหรับไปใส่อาหารร้อนๆโดยตรงแต่ว่าถ้าเป็นผลไม้ที่ใส่ได้ไหมได้อยู่นะครับสังเกตว่าพลาสติกเองมันไม่ถูกกับความร้อนนะครับถ้าใส่ของเย็นหรือว่ายังพอมีเปลือกหุ้มถือว่าโอเคอยู่ครับถัดมาที่เราอาจจะคุ้นเคยกันครับเบอร์5ครับเบอร์5เนี่ยถูกเอามาใช้ในอุตสาหกรรมอาหารค่อนข้างเยอะคือโพลีโพรพิลีนซึ่งจะมีความเหนียวแล้วก็มีความทนความร้อนสูงกว่าบางเกรดสามารถทำให้มันทนความร้อนได้มากขึ้นแล้วก็มีความปลอดภัยสูงเช่นเอาไปทำเป็นสำหรับเด็กเลยเป็นเกรดสำหรับเด็กเช่นขวดนมอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นพวกตระกูลเบอร์5ครับถุงอาหารครับถุงอาหารอันนี้เจอบ่อยมากเลยค่ะอาจารย์ครับถุงอาหารเนี่ยเขาจะเขียนว่าเบอร์5จะเป็นพวกโพลีโพรพิลีน
คราวนี้มันขึ้นกับตอนที่บริษัทเขาทำขึ้นมาว่าจะทำให้มัน stable แค่ไหนเราก็จะเห็นถุงใส่อาหารแบ่งเป็นถุงอเนกประสงค์กับถุงร้อนโดยเฉพาะทั้งที่เป็นเบอร์5เหมือนกันครับซึ่งถุงร้อนโดยเฉพาะก็จะมีความทนความร้อนได้สูงกว่าอาจจะถึง90 องศา90เองนะ90เองนะแต่เราทำอาหารเป็น100ไม่ใช่เหรออาจารย์เพราะฉะนั้นถ้าแบบว่าเราเอาถุงอันเนี้ยไม่ใช่ถุงร้อนด้วยครับซึ่งอันเนี้ยจริงๆเนี่ยตาม recommend เขาจะทนความร้อนได้แค่60แล้วถ้าเกิดว่าผมกำลังทำต้มยำทำแกงเดือดๆเลยใส่เข้าไปตึ๊กที่เจอบ่อยเลยโจ๊กใช่น้ำเต้าหู้แล้วก็มาอย่างเงี้ยครับอันนั้นแหละครับก็เป็นเหตุผลว่าเรารับมาจากไหนก็คือมาจากการใช้พลาสติกที่อาจจะไม่ถูกประเภทหรือไปบรรจุสิ่งที่มันร้อนเกินไปดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อความปลอดภัยจริงๆครับถ้าเราอยากจะบรรจุของร้อนควรจะต้องเอาออกมาใส่ในชามหรือในสแตนเลสแล้วพักให้มันเย็นสักพักนึงก่อนเพราะถ้ามันเดือดๆอยู่ยังไงมันเกิน90องศาก็คืออุ่นๆค่อยใส่แล้วก็ค่อยใส่ก็จะปลอดภัยมากกว่าค่ะซึ่งเบอร์5เนี่ยเราก็จะเห็นออกมาก็ครับในภาชนะต่างๆที่เขาก็จะมีระบุอย่างเงี้ยเบอร์5หรือแม้กระทั่งที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้ก็มักจะเป็นพวกตระกูลเบอร์5ครับแต่หลายๆครั้งพวกอุปโภคโทษครับพวกช้อนอย่างเงี้ยครับบางทีเราจะคิดว่าเหมือนกันอันนี้ครับทุกคนคิดว่าเหมือนกันไหมครับน่าจะไม่เหมือนไหมคะอาจารย์คือตอนชาวบ้านหรือคนทั่วไปก็คิดว่าก็ช้อนเหมือนกันตักอาหารเหมือนกันอันนี้แค่ช้อนสั้นอันนี้ช้อนยาวแต่พอมาดูจริงๆอันนี้เบอร์5แต่อันนี้เบอร์6ค่ะก็คือคนละเบอร์6ย่อมาจาก PS คืออะไรครับโพลีสไตรีนโพลีสไตรีนถ้าคิดไม่ออกก็คือเนี่ยครับเอาไปทำเป็นกล่องโฟมครับดังนั้นถามว่าพอบรรจุอาหารได้ไหมพอบรรจุได้ครับแต่ว่าปกติแล้วเนี่ยไม่ได้แนะนำให้เอาอาหารสัมผัสกับโฟมโดยตรงก็อย่างน้อยก็จะต้องมีตัวรองส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตัวพลาสติกชนิดที่เป็นโพลีโพรพิลีนรองหรือเป็นใบตองรองครับแล้วก็ช้อนแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์6เราอ่านดูนะครับถ้าไปกินกับพวกบะหมี่ร้อนๆหรือโจ๊กร้อนๆละลายครับแล้วก็เป็นผลเสียกับร่างกายเลยอันนี้เหมาะกับการตักของเย็นตักไอศครีมได้ตักโยเกิร์ตทานได้ของหวานใช่ไหมของหวานของเย็นอย่างเงี้ยได้อยู่แต่เราได้รับอันนี้จากของร้อนเยอะมากเลยนะคะอาจารย์ใช่ครับมันก็เป็นอีกเหตุผลว่าเรารับพิษกันมาจากไหนอันนี้เบอร์6ละโพลีสไตรีนหรือว่ากล่องโฟมเนี่ยถ้ารับในปริมาณที่เยอะมากๆแล้วต่อเนื่องตามการศึกษาของ WHO จัดอยู่ในกลุ่มเป็นสารก่อมะเร็งไทป์2ครับก็คือมีความน่าจะเป็นที่อาจจะก่อมะเร็งในอนาคตได้เพราะฉะนั้นถ้าเห็นเบอร์6ส่วนตัวผมเองครับใช้คำว่าส่วนตัวนะเลี่ยงได้ผมมักจะเลือกที่จะเลี่ยงมากกว่าที่จะหยิบมาใช้ครับเบอร์7เบอร์7ไม่ได้แปลว่าขวดแบบนี้เป็นเบอร์7นะครับแต่บังเอิญว่าเจ้าเนี้ยเขาแตะเบอร์7ไว้ซึ่งเบอร์7เนี่ยเขาในความหมายคือพลาสติกไทป์อื่นๆซึ่งไทป์อื่นๆอันนี้เราจะไม่รู้เลยว่าเป็นไทป์ที่ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้แต่ส่วนใหญ่ถ้าทำออกมาในลักษณะที่เพื่อการอุปโภคบริโภคเนี่ยเป็นไทป์ที่ใช้ได้มันจะมีไทป์ที่มี BPA ผสมซึ่งอันนี้อันตรายกับไทป์ที่เป็นพวกออร์แกนิกไทป์หรือว่าเป็นพวกพลาสติกชีวภาพอันนี้จะยิ่งปลอดภัยมากกว่าครับอันนี้ก็จะเป็นไทป์7ก็คือไทป์7ที่ต้อง question mark ไว้ว่าเป็นอะไรอีกทีนึงใช่ครับเหมือนในภาพตารางที่เมื่อกี้อธิบายไปว่าทำไมถึงจะต้องไปแกะโดยรายละเอียดของบรรจุภัณฑ์นั้นอีกทีนึงอาจจะไม่ใช่มองแค่เบอร์7แล้วบอกได้เลยว่าอันเนี้ยได้หรือไม่ได้ต้อง question mark ในใจก่อนแล้วเราต้องไปศึกษาอีกทีว่าเขาใช้วัสดุอะไรแต่โดยไอเดียที่เป็น take home message นะครับพลาสติกทุกชนิดโดนความร้อนมีปัญหาหมดแค่มีบางชนิดครับที่อาจจะพอทนความร้อนได้แต่การทนความร้อนได้ไม่ได้แปลว่าตลอดไปบางทีมันก็จะมีอายุของการใช้งานอยู่เช่นถ้าเราเริ่มเห็นว่ามันเริ่มเสื่อมสภาพสีมันเริ่มเปลี่ยนกลิ่นมันเริ่มเปลี่ยนก็ไม่ควรใช้ต่อให้เขาเขียนว่าฟู้ดเกรดหรือว่าเป็นไมโครเวฟพลาสติกสำหรับไมโครเวฟหรือทนความร้อนได้ก็ตามนั้นถ้าสมมติว่าเรามีกล่องอาหารนะคะอาจารย์ที่มันบอกว่าเข้าไมโครเวฟได้นะคะอาจารย์อันนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันปลอดภัยหรือว่ามันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วเนี่ยค่ะก็อย่างที่แจ้งเมื่อกี้เลยครับเราดูจากลักษณะผิวสัมผัสถ้าผิวสัมผัสมันเริ่มมีรอยขูดขีดเริ่มมีขุยหรือเริ่มมีกลิ่นแปลกๆออกมาอย่างเงี้ยครับก็ไม่ควรใช้แล้วใช่โดยเฉพาะอาหารไทยเรากินต้มยำแกงมีทั้งกรดมีทั้งน้ำมันซึ่งพร้อมที่จะเกิดการกัดกร่อนออกมามากขึ้น
ฉันแปลว่าถ้าเป็นภาชนะบรรจุภัณฑ์เหล่านั้นอาจจะเปลี่ยนเป็นแก้วหรือเป็นอย่างอื่นเลยอาจจะเป็นเซรามิกเป็นแก้วจะปลอดภัยกว่าครับแต่ก็ไม่ได้แปลว่าใช้ไม่ได้ถ้าเราเลือกแบบถูกประเภทมันมีการใช้ได้แต่ต้องใช้ในจังหวะหนึ่งเท่านั้นเองแล้วเราต้องคอยหมั่นสังเกตคอยตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยของตัวเราแล้วก็เด็กๆลูกๆที่บ้านด้วยครับอาจารย์คะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงช้อนสีดำแล้วค่ะว่าไม่ควรใช้ความร้อนเลยใช่ไหมคะคราวนี้มีสงสัยนิดนึงค่ะว่าสีขาวเนี่ยค่ะอาจารย์มันจะพอทนความร้อนได้ไหมถ้าไม่อยากกินข้าวไข่เจียวร้อนๆอย่างเงี้ยอาจารย์ ก็อย่างที่แจ้งครับจริงๆไม่ได้ดูแค่ที่สีแต่ว่าต้องดูลักษณะชนิดของพลาสติกที่ใช้ซึ่งเขาจะมีเลเบลแปะบางทีถ้ามันมีเลเบลต่อให้มันเป็นสีขาวแต่ถ้าเลเบลเป็นเบอร์6ก็ไม่เหมาะกับการกินของร้อนอยู่ดีครับส่วนเบอร์5เนี่ยมันจะทนความร้อนได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นข้าวไข่เจียวร้อนๆอาจจะดีกว่าเบอร์6แต่ส่วนตัวถ้ามันยังร้อนจัดมากๆเนี่ยผมยังไม่แนะนำให้ใช้พวกช้อนพลาสติกไปสัมผัสกับอาหารทันทีอดทนนิดนึงรอให้มันเย็นลงนิดนึงแล้วค่อยตักจะปลอดภัยกว่าเพราะว่าความคงทนของพวกพลาสติกประเภทนี้บางเกรดอาจจะทนได้ถึง100 ถึง 120 องศาแต่บางเกรดอาจจะทนได้แค่80 ถึง 90 องศาซึ่งเราไม่รู้เลยว่าที่อยู่ในมือเราอ่ะมันจะทนได้เท่าไหร่ค่ะครับค่ะอาจารย์คราวนี้มีคำถามอีกอันนึงค่ะอาจารย์ถ้าเป็นอันนี้ล่ะคะอาจารย์แบบเป็นกระดาษอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เซฟไหมคะอาจารย์โอเคกระดาษเนี่ยด้านบนเขาก็ยังเป็นพลาสติกแต่เขาจะเขียนว่าเพชรหรือเบอร์1แปลว่าถ้าเกิดเวลาที่ทำอาหารร้อนๆแบบใส่ไข่ดาวแปะทงคัตสึแล้วร้อนๆแล้วแตะมาแล้วมันแปะอยู่ข้างบนอย่างเงี้ยความร้อนตรงนี้อาจจะไปมีผลกับพลาสติกตรงนี้ได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังอยู่ดีครับอย่างที่2ก็คือสารเคลือบครับสารเคลือบตรงนี้มีตั้งแต่สารเคลือบชีวภาพครับที่มักจะเป็นพวกเซลลูโลสอันนี้ปลอดภัยแต่ว่าหลายๆแบรนด์ใช้เป็นโพลีเอทิลีน ซึ่งพอเป็นโพลีเอทิลีนเนี่ยถ้ามันไม่ได้ร้อนก็ยังพอรับได้อยู่แก้วกาแฟก็เหมือนกันแก้วกาแฟร้อนๆที่เป็นแก้วกระดาษนะครับเวลาเราไปในห้างเราก็จะเห็นว่ามันจะมีแก้วกระดาษธรรมดากับแก้วกระดาษรักโลกไอ้แก้วกระดาษธรรมดาเนี่ยด้านในที่เคลือบแต่เนี้ยก็จะเป็นพวกโพลีเอทิลีนมีเปเปอร์หรือมีงานวิจัยด้วยนะครับว่าเวลาโดนความร้อนหรือว่าเอาไปชงกาแฟร้อนน่ะอนุภาคไมโครพลาสติกออกมาหลายหมื่นอนุภาคโอ้โหแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแก้วกระดาษรักโลกเนี่ยเขาใช้ลักษณะของเซลลูโลสมาเป็นตัวเคลือบมันเป็นตัวเคลือบไว้อันนี้โดนความร้อนได้ปลอดภัยไม่มีปัญหาแต่ว่าพอใส่น้ำไปแป๊บเดียวมันมีแนวโน้มจะเปื่อยยุ่ยได้เร็วกว่าค่ะก็แปลว่าทุกสิ่งที่อย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนี่คือต้องไปศึกษารายละเอียดอีกทีนึงนะคะต้องอ่านฉลากครับคือวันเนี้ยคีย์เวิร์ดสำคัญคืออยากให้ทุกคนได้มี health concern แล้วก็รู้จักการอ่านฉลากตั้งแต่ฉลากโภชนาการจนถึงฉลากบรรจุภัณฑ์สัญลักษณ์ต่างๆเหล่านี้ครับต่อให้วันนี้ฟังผมแล้วอาจจะยังไม่เคลียร์หรือไม่เก็ตแต่ผมคิดว่าเราหาข้อมูลเพิ่มเติมไม่ยากเพราะว่ามันมี data ชัดเจนอยู่แล้วว่าถ้าเป็นเบอร์1แปลว่าอะไรเบอร์2แปลว่าอะไรเบอร์3แปลว่าอะไรเราก็สามารถเข้าไป search ในช่องทาง search engine ต่างๆใน AI ก็สามารถตอบให้ข้อมูลได้อย่างแม่นยำด้วยว่าอันเนี้ยมันมีความหมายว่าอะไรบรรจุภัณฑ์ได้แบบไหนโดนความร้อนไหมเป็น single use หรือว่าใช้แล้วทิ้งหรือ recycle ใช้ได้มากน้อยแค่ไหนอยากให้ทุกคนมีการคอนเซิร์นในแง่ของการอ่านฉลากโภชนาการกับบรรจุภัณฑ์ครับแล้วก็อีกอันนึงค่ะที่มีสงสัยก็คือเรื่องหลอดค่ะอาจารย์เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาเรากินแบบว่าพวกชาหรือบางทีกินน้ำเต้าหู้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีหลอดมาค่ะอาจารย์คราวนี้หลอดที่เราใช้ในปัจจุบันนี้ก็จะมีหลอดพลาสติกกับหลอดกระดาษอันไหนมันเซฟกว่ากันนะคะโดยปกติแล้วการใช้หลอดกับการดูดเครื่องดื่มมักจะใช้กับอาหารอุณหภูมิปกติกับเครื่องดื่มเย็นเนาะเพราะเครื่องดื่มร้อนเราดูดไม่ย่อยหรอกมันจะรั่วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระดาษก็ดีที่บางทีมันจะเหมือนแก้วกระดาษด้านในเขาจะมีสารเคลือบเหมือนกันกับหลอดกระดาษบางรุ่นที่ไม่มีสารเคลือบเนี่ยถ้าได้รุ่นนี้ถ้ามองโดยไอเดียดีสุดยกเว้นอย่าให้กระดาษมันชื้นแล้วมีเชื้อราเราอาจจะได้พิษอีกประเภทหนึ่งแทนครับส่วนถ้าเป็นพวกพลาสติกเชลฟ์ไลฟ์หรืออายุการใช้งานมันจะยาวนานกว่าก็อาจจะทำให้คุณหมอเลือกใช้ในแง่ว่าอันเนี้ยอาจจะในแง่ว่าเราซื้อมาเก็บไว้แล้วสามารถเอามาบริโภคเครื่องดื่มของเราได้นานกว่าครับแล้วถ้าเราดูดของเย็นดูดน้ำเย็นดูดเครื่องดื่มเย็นไม่น่ามีปัญหาสิ่งที่ต้องระวังอย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นกระดาษที่อาจจะมีสารเคลือบด้านในหรือว่าเป็นพวกพลาสติกซึ่งส่วนใหญ่เป็นเบอร์5หรือโพลีโพรพิลีนเนี่ยเวลาเราไปเจอของร้อนมันมีปัญหาหมดอย่างที่เอมี่บอกเมื่อกี้บางครั้งเราจะเห็นบางร้านเขาให้เอาหลอดใส่ในน้ำเต้าหู้ร้อนๆเลยแล้วก็ดูดเลยซึ่งอันนั้นแหละครับเป็นจุดพิทฟอลอย่างที่ผมบอกพลาสติกเจอความร้อนเป็นพิษหมดเลยครับมากหรือน้อยเท่านั้นเอง
ครับแม้กระทั่งปากกาเดี๋ยวนี้มันมีปากกาที่มีสีปากกาที่เป็นฟู้ดเกรดอันนี้โอเคเพราะว่าเขาใช้หมึกธรรมชาติใช้คลั่งหรือใช้สีธรรมชาติมาทำอาหารอันนี้ได้แต่ไอ้ปากกาเมจิกที่เราเขียนทั่วไปอันนี้บางทีที่เจอบ่อยเลยก็คือแม่ค้าเขียนในถุง20 บาทครับเหล่านี้หนึ่งล่ะถ้าแกงมันร้อนๆด้วยแล้วก็เคมีคอลเหล่านี้มีแนวโน้มอาจจะมีการเขาเรียกว่ามีการแพร่ผลาญของเคมีบางส่วนเข้าไปปนในเนื้ออาหารได้ครับก็ต้องระวังเช่นกันครับคราวนี้ค่ะอาจารย์เราก็พูดเรื่องไมโครพลาสติกมาเยอะมากแล้วค่ะอาจารย์คราวนี้ถ้าเราได้รับกินเนี่ยค่ะเข้าไปทุกวันแล้วมันเข้าไปสะสมอาจารย์มันทำให้เกิดโรคต่างๆอะไรกับร่างกายของเราได้บ้างอะคะโอ้จริงๆตอนนี้มันมี data หรือว่ามีข้อมูลออกมาค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเขาศึกษาตั้งแต่ในเซลล์ที่ทดลองเหมือนกับในหลอดทดลองว่าเพื่อเราให้มันไปสัมผัสกับพลาสติกเกิดอะไรขึ้นทดสอบในหนูแล้วก็ติดตามดูในหนูต่อพวกหนูแรดหรือหนูเมาส์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นแล้วเริ่มมี data มีการเก็บข้อมูลในมนุษย์แล้วก็เก็บเป็นไบโอมาร์เกอร์ดังนั้นผมจะพูดใน3ประเด็นเลยนะเช่นถ้าในระดับเซลล์เนี่ยพบว่ามันสามารถส่งสัญญาณของการอักเสบเขาเรียกเกิดความเครียดระดับเซลล์ที่เรียกว่า oxidative stress มีอนุมูลอิสระหรือมีความเป็นพิษที่เลเวลตั้งแต่เยื่อหุ้มเซลล์แบตเตอรี่ในเซลล์ไมโทคอนเดรียจนไปถึงสาย DNA ในเซลล์ได้เลยอันนี้คือเป็น data ที่ศึกษาแบบไซโตโลจีว่าพิษอาจจะมีผลในระดับเซลล์แบบนี้ในหนูมีการศึกษาว่าทำให้หนูกลุ่มที่สัมผัสกับไมโครพลาสติกอ้วนง่ายขึ้นเกิด obesity ง่ายขึ้นมีแนวโน้มจะเกิดภาวะอ้วนง่ายกว่าแล้วก็มีพฤติกรรมแบบออทิซึมแบบออทิสติกใช่ที่จะมีประเด็นเหล่านี้การกล่าวที่มีการพูดถึงรวมถึงฮอร์โมนอิมบาลานซ์โดยเฉพาะพวกพิษ BPA อย่างเงี้ยอันนี้ชัดเจนเลยครับทำให้เกิดเรื่องของตัวฮอร์โมนอิมบาลานซ์ได้ง่ายแล้วก็เกิดพวกมะเร็งที่เข้าฮอร์โมนนั่นคือพวกมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่มดลูกได้ง่ายการศึกษาในมนุษย์เนี่ยเพิ่งมี publish ออกมาไม่นานครับแล้วก็เป็น observation กับการดูในกลุ่มที่เขาเรียกเป็นกลุ่ม cohort ที่เขาติดตามดูไปเนี่ยพบว่าในประชากรที่เป็นประชากรกลุ่มเสี่ยงเช่นเหมือนกับเป็นคุณช่างที่ต้องทำงานสัมผัสกับไอ้ขยะหรือว่าการสัมผัสกับฝุ่นฟุ้งของไมโครพลาสติกเนี่ยจะมีปัญหากับปอดเลยจะมีปัญหากับปอดส่วนบางคนที่เป็นในระดับของทั่วๆไป contamination จากสิ่งแวดล้อมเนี่ยแต่ว่ามีการใช้เครื่องอุปโภคบริโภคที่เป็นพวกพลาสติกแบบเมื่อกี้ที่เราพูดกันเขาใช้ไบโอมาร์เกอร์แบบ functional medicine มาเช็คครับเช่นวัดค่าอินเตอร์ลิวคิน6วัดค่า high sense CRP ซึ่งเป็นค่าที่สะท้อนถึงการอักเสบแล้วการอักเสบอันเนี้ยสะท้อนถึงอะไรสะท้อนถึงเส้นเลือดครับแล้วก็วัดค่าการบาดเจ็บของเซลล์เช่นค่ามาลอนเดอัลดีไฮด์หรือ MDAการบาดเจ็บหรือแตกหักของสาย DNA ก็คือตัวยูรีน 8 OHDG ซึ่งอันนี้มันไม่มีชื่อภาษาไทยต้องขอโทษด้วยนะแต่ว่ามันคือการวัดทางการแพทย์นะครับว่า DNA บาดเจ็บครับเซลล์บาดเจ็บได้ครับร่างกายอักเสบมากขึ้นครับแล้วตัวที่มีการพูดถึงกันเยอะเลยคือเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้เปลี่ยนโดยการเอาผู้ที่สัมผัสกับไมโครพลาสติกนะครับเก็บสายพันธุ์อุจจาระและเพราะว่าสายพันธุ์อุจจาระมันมีการเปลี่ยนแปลงไปจากสมดุลที่มันเหมาะสมกลายเป็นสมดุลที่ไม่เหมาะสมในภาษาแพทย์เนี่ยมันจะมีกลุ่มหลักๆที่เรียกว่า Bacteroides กับ Firmicutes ก็เพราะว่า ratio ของ Firmicutes มันจะสูงขึ้นซึ่งจะสัมพันธ์ต่อการเกิดพวก metabolic syndrome obesity แล้วก็พวกโรคหลอดเลือดหัวใจต่างๆตามมานั่นเองครับค่ะคราวนี้ค่ะอาจารย์พอเราพูดถึงเรื่องการที่ไมโครพลาสติกสามารถส่งผลกระทบให้กับร่างกายแล้วอะค่ะร่างกายของเราเนี่ยมันเริ่มส่งสัญญาณยังไงบ้างคะว่าเราเนี่ยได้รับผลกระทบจริงๆแล้วนะคำตอบคือไม่รู้ครับ คือด้วยการที่พิษไมโครพลาสติกหรือพิษพลาสติกถ้าเราไม่ได้อยู่ในระบบอุตสาหกรรมที่สัมผัสเข้าไปตรงๆครับอันนั้นตรงไปตรงมาว่ามันมีอาการชัดเจนอย่างที่ผมบอกว่าอาการทางปอดในระบบทางเดินหายใจหอบหืดระคายเคืองชัดเจนแต่การรับแบบปนเปื้อนหรือ contamination จากสิ่งแวดล้อมเนี่ยอาจจะไม่มีอาการเลยก็ได้แต่มันเหมือนการสะสมไปเรื่อยๆสะสมพิษที่สร้างความเสื่อมสะสมจนรู้ตัวอีกทีไม่สบายไปแล้วเป็นโรคไปแล้วเกิดป่วยไปแล้วคือถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปสำรวจหรือไปตรวจเจอเนี่ยเราอาจจะไม่รู้เลยว่าเฮ้ยฉันไม่สบายแล้วอย่างเงี้ยครับแล้วแต่พอเวลาเราป่วยหรือไม่สบายเราก็คงคิดไม่ถึงว่ามันมาจากไมโครพลาสติกหรือเปล่าซึ่งตอนนี้มันก็แยกยากว่า
ร่างกายเรารับพิษจากแหล่งไหนบ้างเราไม่ได้รับพิษจากไมโครพลาสติกอย่างเดียวเรารับจาก PM 2.5 รับจากโลหะหนักจากยาฆ่าแมลงจากสารกันบูดไมโครพลาสติกด้วยแน่นอนว่าทั้งหมดมันเหมือนกับเป็นค็อกเทลร่วมพร้อมที่จะดาเมจร่างกายพร้อมที่จะไปเปิดสวิตช์ของยีนที่เป็นจุดอ่อนที่ทำให้ยีนจุดอ่อนของเราเช่นยีนมะเร็งยีนอัลไซเมอร์ยีนโรคหัวใจมันแสดงตัวดังนั้นถ้าถามว่าเราจะรู้ได้ยังไงล่ะคำตอบคือไม่รู้เลยอาการภายนอกไม่รู้เลยถ้าเราไม่ได้ตรวจเช็คแต่ดีที่ทุกวันนี้มันพอตรวจเช็คได้บ้างว่าเราอาจจะได้รับสัมผัสมามากน้อยเท่าไหร่เท่านั้นเองครับมันมีทั้งการตรวจทางตรงและทางอ้อมทางอ้อมเนี่ยซึ่งตอนนี้มี lab service ในเมืองไทยตรวจได้แล้วเช่นการตรวจกรดอินทรีย์ในปัสสาวะมันจะมีพาเนลของการดูว่าเรามีการรับอนุพันธ์พลาสติกมาหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้ไอเบอร์6ที่เป็นโพลีไซลีนหรือกล่องโฟมเนี่ยครับสมมติเอมมี่ไปเที่ยวที่ต่างประเทศกินบะหมี่ร้อนๆที่ใส่ในชามกล่องโฟมมาคือมันต้องกินนะไม่มีอะไรกินแล้วกลับมาตรวจปัสสาวะเนี่ยเอมมี่ก็จะเห็นว่าในปัสสาวะของเอมมี่ก็จะมีการปลดปล่อยอนุพันธ์ที่เป็นตัวอนุพันธ์ของตัวไซลีนออกมาในปัสสาวะที่จะมีค่าแบบปี๊ดสูงขึ้นมาเลยอันเนี้ยก็จะบอกได้ว่าเธอไปสัมผัสกับพิษประเภทนี้มานะครับหรือสารทาเลตที่พูดถึงเมื่อกี้ที่อาจจะเป็นตัวที่เกิดการดีเกรดจากพลาสติกชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นพลาสติกที่เป็นฟู้ดเกรดก็ดีหรือไม่ใช่ฟู้ดเกรดก็ดีซึ่งเวลาที่มันมีการดีเกรดแล้วเข้าไปในตัวเรามันจะมีการเกิดเป็นพวกสารทาเลตและทาเลตมันก็ถูกเคลียร์มาทางปัสสาวะได้แล้วถ้าเกิดไปดีเทคเจอก็เป็นตัวบอกว่าเราน่าจะไปรับสัมผัสมาแต่ไม่สามารถบอกได้ว่ามาจากแหล่งไหนครับอันนี้คือการตรวจทางอ้อมส่วนการตรวจทางตรงเนี่ยก็คือเช็คจากในเลือดหรือเช็คจากน้ำลายครับต้องยอมรับก่อนนะครับว่าอันนี้ยังไม่เป็นสแตนดาร์ดยังไม่ได้เป็นมาตรฐานของการตรวจทางการแพทย์ยังอยู่ในการศึกษาวิจัยเขาเรียกว่า lab research ซึ่งที่เมืองไทยยังไม่มีแต่ที่ต่างประเทศมีละอันที่ผมเล่าให้เอมมี่ฟังตอนต้นชั่วโมงว่าผมเพิ่งตรวจมาเนี่ยเนื่องจากติดต่อไปที่ lab research ดังกล่าวเพื่ออยากจะเทสดูว่าตัวเองมีหรือเปล่าก็เลือกเซตคิดแบบตรวจน้ำลายแล้วก็เอาน้ำลายเราเนี่ยแหละครับหลังจากตื่นนอนขึ้นมายังไม่ได้แปรงฟันยังไม่ได้อะไรส่งเทสดูเหมือน functional med functional lab test ที่เราทำ dry blood จิ้มแล้วก็ส่งไปแล้วเขาก็รีพอร์ตมาว่าเขาเจอเพียบเลยคุณหมอ ทั้งที่ในช่องปากเราไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ไม่ได้ใส่อะไรที่เป็นพลาสติกเลยก็แปลว่ามาจากไหนครับมาจากตัวเรานี่แหละแล้วมันก็ออกมาตามสารคัดหลั่งถ้าในน้ำลายเจอแปลว่าในเลือดหรือในเนื้อเยื่อผมก็คงจะมีเหมือนกันไม่น้อยครับคราวนี้ค่ะอาจารย์ก็เลยอยากรู้ว่าถ้าสมมติได้รับเนี่ยค่ะสารไมโครพลาสติกเข้าไปทุกวันอย่างเงี้ยค่ะร่างกายเรามันมีกลไกอะไรบ้างไหมคะที่สามารถขับมันออกหรือจะช่วยมันขับออกได้บ้างจริงๆร่างกายเราขับทุกวันครับเพราะว่าอันดับแรกที่เขาเคยค้นพบเรื่องไมโครพลาสติกในมนุษย์เนี่ยเขาพบในอุจจาระแต่ว่าแม้ว่าเรา ingest หรือว่าเราทานเข้าไปเนี่ยไม่ได้แปลว่าทุก particle ที่เราดื่มเข้าไปหรือกินเข้าไปเนี่ยร่างกายจะ absorb หมดนะส่วนหนึ่งคือมันก็ถูกเคลียร์ไปทางอุจจาระละซึ่งมีอะไรที่เป็นตัวช่วยบล็อกการดูดซึมเข้าไปบ้างครับอาหารหรือพวกตระกูลกากใยไฟเบอร์ต่างๆมีการศึกษาเกี่ยวกับสายพันธุ์ของไมโครไบโอมหรือเชื้อจุลินทรีย์ที่สมดุลเนี่ยก็จะเป็นตัว protect อะไร protect ตัวเยื่อบุลำไส้ให้มันแข็งแรงครับพอเยื่อบุลำไส้แข็งแรงกับมีพวกตัว prebiotic มีไฟเบอร์เนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นตัวดูดซับให้มันออกมาทางอุจจาระก่อนที่มันจะถูก absorb เข้าไปอันนี้เราก็เป็นกลไกอันดับแรกและเป็นประการด่านแรกประการด่านที่2คือสมมติถ้าเกิดหลุดเข้าไปแล้วจริงๆเช่นชิ้นมันเล็กมากลำไส้มีแผลอยู่มีรูรั่วอยู่แล้วมันหรือลำไส้เราบางอยู่มันก็ diffuse หรือว่ามันแพร่เข้าไปส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่เข้าไปในลำไส้เรามันต้องวิ่งไปที่ตับก่อนใช่ค่ะซึ่งตับเนี่ยเป็นอวัยวะหลักในการตรวจสอบการปนเปื้อนเชื้อโรคสารพิษครับแล้วเขาก็จะมีการขับพิษออกทางตับผ่านกลไกของเอนไซม์ในตับแต่ละเฟสเลยนะมี3เฟส1 2 3ซึ่งเขาจะขับเคลื่อนโดยใช้สารอาหารของเราเนี่ยพวกวิตามิน B กรดอะมิโนเปปไทด์สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆแล้วถ้าเรามีนาฬิกาชีวิตที่ดีนอนเร็วไม่นอนดึกตื่นเช้าออกกำลังกายเนี่ยวงจรของนาฬิกาชีวิตตรงนี้มันก็จะช่วยหมุนให้ไอ้ตับทำงานในการขับพิษดีขึ้นแล้วก็ออกมาทางน้ำดีแล้วก็ออกมาทางอุจจาระอยู่ดีใช่อันนี้ครับเป็นกลไกธรรมชาติค่ะนั่นแหละครับคือกลไกธรรมชาติที่เรามีดังนั้นถามว่าเราจะทำยังไงให้ร่างกายเราเคลียร์พิษได้ดีขึ้นอันดับแรกลดการปนเปื้อนก่อนก็คือหลีกเลี่ยงการรับสัมผัสไม่ให้เพิ่มไปมากกว่านี้ข้อที่2เพิ่มอาหารที่มีกากใยไฟเบอร์มีโปรไบโอติกมีเชื้อจุลินทรีย์ที่ดีก็เหมือนเป็นประการที่2ที่ป้องกันที่ลำไส้ไม่ให้เข้าไปในตัวเราอันที่3ก็คือใช้แนวทางของการแพทย์วิถีชีวิต
มีการศึกษาพบว่าจังหวะที่เราทำ intermittent fasting เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของกระบวนการลดน้ำหนักนะหรือการเผาผลาญนะยังได้เรื่องภูมิต้านทานและช่วยกระบวนการในการกำจัดของเสียออกจากเซลล์ด้วยเปิดสวิตช์ต่างๆของยีนให้ตับขับพิษดีขึ้นด้วยเอมมี่สามารถใช้อาหารให้เป็นยาเช่นหาพวกบลูเบอร์รี่มาทานดื่มชาเขียวมัทฉะแต่ว่าต้องเลือกวัสดุดีๆไม่ใช่เศษพลาสติกไปเพิ่มนะหรือคาคาวเนี่ยมันจะมีฟลาโวนอยด์ที่เป็นตัวซัพพอร์ตกระบวนการเหล่านี้ครับให้เขาช่วยขับพิษออกไปแม้กระทั่งผักที่มีกลิ่นฉุนอย่างเช่นผักชีซาลารี่ครับหอมแดงกระเทียมเนี่ยกลิ่นฉุนมาจากอะไรครับกรรมฐานซึ่งกรรมฐานเนี่ยเป็นกระบวนการสำคัญเลยต่อการขับพิษที่ตับโดยเฉพาะในระยะที่2หรือเฟสที่2มันจะมีกระบวนการที่ชื่อว่า sulfation แล้วก็การสร้างพวกกลูตาไทโอนคอนจูเกชันในการจับพิษต่างๆเหล่านี้ออกจากร่างกายในเมื่อเราใช้อาหารที่เป็นยาได้เราก็เลือกอาหารเหล่านี้ครับช่วยซัพพอร์ตการทำงานของร่างกายทำ IF ออกกำลังกายใช้ในการชีวิตที่เหมาะถือว่าเป็น the best lifestyle ที่โปรโมทให้ร่างกายขับพิษได้ดีขึ้นแล้วครับค่ะอาจารย์คะอย่างที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้ค่ะว่าการที่เราจะขับสารพิษเนี่ยไม่ว่าจะการกินอาหารให้ครบ5หมู่ใช่ไหมคะการมีวิถีชีวิตที่ดีการดำเนินชีวิตตามนาฬิกาชีวิตหรือแม้กระทั่งการฟาสติ้งที่สามารถช่วยได้คราวนี้มันยังมีพวกเทคโนโลยีทางการแพทย์อะไรไหมคะที่สามารถช่วยขับพวกไมโครพลาสติกออกได้เพิ่มเติมอะคะอาจารย์เรียนตามตรงว่าการศึกษาเรื่องการดีท็อกซ์ไมโครพลาสติกในมนุษย์ตอนนี้ครับยังมีน้อยเพราะว่าเหมือนกับมันเป็นริสก์ใหม่ที่เราเพิ่งมาให้ความสนใจในยังไม่ถึง10 ปีที่ผ่านมานี้เลยกับว่ามันจะมีผลกับมนุษย์แค่ไหนและจะเคลียร์มันออกอย่างไรครับแต่ว่าโดยไอเดียทางด้านโภชนาการเนี่ยเรารู้แล้วว่าสารอาหารที่มีพวกแอนตี้ออกซิแดนต์ต่างๆการเปิดสวิตช์ของยีนในการขับพิษพวก NRF2 activator ซึ่งเมื่อกี้มันอยู่ในลิสต์อาหารที่ผมพูดถึงพวกบลูเบอร์รี่ชาเขียวเนี่ยจริงๆแล้วมันเกิดจากการศึกษาด้านไฟโตนิวทรีนเทอราปีซึ่งพบว่า resveratrol ครับ EGCGฟลาโวนอยด์ที่อยู่ในพวกมะขามป้อมในตีพาราเหล่านี้เขามีคุณสมบัติในแง่ของการเร่งการทำงานของกระบวนการขับพิษของร่างกายยังไม่มีใครวิจัยโดยตรงแต่มองว่าถ้าเราจำเป็นจะต้องรับมือกับโรคที่มีอยู่ในสารพิษเยอะๆแบบนี้ครับถ้าผมจะต้องเลือกสารอาหารมาดูแลตัวเองอย่างที่เพราะตัวเองถือว่าเป็นคนป่วยที่มีไมโครพลาสติกใช่ไหมถ้าผมจะต้องเลือกเทคโนโลยีทางการแพทย์เพิ่มเพื่อที่จะช่วยซัพพอร์ตให้ตัวเองขับพิษดีขึ้นนอกจากผมจะใช้ไลฟ์สไตล์แบบที่เล่าให้เอมมี่ฟังละผมอาจจะหาพวกโภชนะบำบัดซึ่งเป็นพวกอาหารเสริมทางการแพทย์ที่มีการตรวจสอบว่ามีคุณภาพมีอย.ไม่มีการปนเปื้อนอยู่ในกลุ่มอย่าง resveratrol EGCG อะไรเงี้ยครับหรือพวกตระกูลตีพารามะขามป้อมฟลาโวนอยด์ต่างๆกรดอะมิโนเอเนซิลซิสเตอีนไลโปอิกแอซิดเหล่านี้ส่วนตัวนะผมจะเลือกสิ่งเหล่านี้มาดูแลตัวเองเพื่อช่วยสนับสนุนให้ร่างกายผมขับพิษออกได้ดีขึ้นแม้ว่ายังไม่ได้มีงานวิจัยด้านนี้โดยตรงแต่ผมมองว่าเหล่านี้เรารู้ data ว่ามันทำงานยังไงมันมี safety profile ยังไงอย่างน้อยเป็นอีกหนึ่งอาวุธที่ช่วยปกป้องตัวเองครับส่วน data ใหม่ๆที่เป็นพวก new technology ว่าแล้วมันจะมีอันไหนที่จะเอาพิษออกเลยไหมอันเนี้ยต้องใช้คำว่ายัง on the process of research ซึ่งเพิ่ง publish ออกมาเมื่อ2 ปีก่อนนะครับเป็นการศึกษาของโรงเรียนแพทย์ที่อังกฤษทำร่วมกับเยอรมันแล้วก็สวิตใช้เครื่องมือที่เรียกว่า plasmapheresis หรือว่าการกรองเลือดซึ่งปกติเทคนิคต่างๆเหล่านี้ตามมาตรฐานเขาจะใช้ในกลุ่มคนไข้อาการหนักโรคที่มีการอักเสบแรงๆออโตอิมมูนแรงๆหรือโดนพิษแรงๆอย่างพวกเห็บพิษแรงๆไซยาไนด์พอยซนิ่งครับเขาก็เกิดไอเดียว่าเขาจะกรองไมโครพลาสติกได้ไหมนี่คือเหมือนกับ study designอาจารย์หมอที่นั่นเขาก็เลยเอาประชากรที่ตรวจพบไมโครพลาสติกนี่แหละประมาณ20 กว่ารายมาเข้าสู่งานวิจัยครับแล้วก็มีการเก็บข้อมูล before กับ after แล้วพบว่าหลังทำ plasmapheresis เนี่ยระดับไม่ใช่โลหะหนักขอโทษครับระดับของไมโครพลาสติกที่ตรวจพบน้อยลงแล้วมันก็ถูกกรองออกไปได้มากขึ้นแต่ฟังแค่นี้ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนที่ฟังรายการนี้อยู่ไปวิ่งหาทำ plasmapheresis นะครับ แค่เล่าให้ฟังว่ามันกำลังมาเป็นเทคโนโลยีหรือว่าเป็น data ทางการแพทย์ที่อาจารย์หมอเขาพยายามจะศึกษาอยู่กำลังเก็บ data อยู่ว่าแล้วมันกรองออกก็จริงแล้วข้อมูลทาง health ล่ะค่าการอักเสบค่าความเสี่ยงต่างๆมันเปลี่ยนแปลงไหมเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ทำแล้วอย่างไรก็ดีในเปเปอร์ก็เขียนชัดเจนว่ากรองเฉพาะในเลือดนะไม่ได้เอาในเนื้อเยื่อออกเนื่องจากพลาสติกเป็นพิษที่ไม่มีขั้วส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในเนื้อเยื่อมากกว่าอยู่ในเลือดดังนั้นต่อให้ไปหาที่กรองเอาเลือดออก
แต่ไอ้ที่สะสมในเนื้อเยื่อยังอีกมหาศาลเลย ก็ยังเยอะอยู่ดีก็เลยต้องอาศัยการแพทย์วิถีชีวิตเพราะเป็นการมองแบบ systemic เพื่อที่จะให้แต่ละเซลล์แต่ละระบบเส้นน้ำเหลืองแต่ละการทำงานของอวัยวะต่างๆแล้วก็ตับเอื้อต่อการเอาพิษออกให้ได้มากที่สุดก็แปลว่าถึงแม้เราจะมีเทคโนโลยีสมัยใหม่มาช่วยอยู่แล้วแต่ว่าก็อย่าลืมว่าไลฟ์สไตล์เนี่ยสำคัญที่สุดอยู่ดีใช่ไหมคะอาจารย์คราวนี้นอกจากเรื่องพวกนี้ค่ะอาจารย์คนฟังหลายๆคนเนี่ยฟังมาถึงตรงนี้อาจจะเริ่มกังวลหลายๆอย่างค่ะว่าสิ่งแวดล้อมของเรามีสารพิษปนเปื้อนมากมายเลยค่ะแล้วอาจจะเกิดคำว่า eco anxiety ที่กังวลไปทุกสิ่งทุกอย่างเลยอันนี้อาจารย์พอมีคำแนะนำยังไงให้บ้างไหมคะว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงให้มันมีความสุขไม่ต้องกังวลกับทุกสิ่งทุกอย่างมากเกินไปอันดับแรกทำใจครับ ทำใจให้เห็นความจริงคือไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าคนที่กังวลมากกว่าครับคือผมเนื่องจากว่าผมเทสมาหมดแล้วเทสสารพิษโลหะหนักแล้วเทสพวกไมโครพลาสติกแล้วเทสยีนตัวเองแล้วด้วยนะผมมียีนอัลไซเมอร์มียีนมะเร็งมียีนหมดเลยที่ยีนโรคร้ายกลายเป็นว่าถ้าผมจะเป็นอะไรผมเป็นก่อน เพราะฉะนั้นคนที่ฟังไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าคนนี้กังวลให้แทนแล้วนะครับแต่ว่าจากความกังวลตรงนั้นนะครับเราก็เลยรู้ว่าเราทำอะไรมากไม่ได้สิ่งที่เราทำได้คือเราให้ใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับว่าทำยังไงไม่เอาพิษเข้าไปเพิ่มเติมแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยแข็งแรงขึ้นมาครับเนื่องจากว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้เนื่องจากไมโครพลาสติกตอนนี้พอเราคุยกันมาจะเห็นว่ามันปนมาหมดแล้วเราไม่สามารถเปลี่ยนโลกได้แต่เราเป็นหนึ่งแรงเล็กๆที่เราลดการใช้พลาสติกได้ไหมลดการใช้พลาสติกได้ลดการแยกขยะช่วยสนับสนุนการแยกขยะได้ไหมได้รณรงค์พยายามไม่ทิ้งขยะลงไปในแหล่งน้ำหรือไม่ไปทำลายโดยการเผาได้ไหมได้ครับอันนี้คือเขาเรียกในระดับมหาภาคทุกคนช่วยกันคนละไม้คนละมือโลกเราก็ดีขึ้นการปนเปื้อนของพิษที่ย้อนกลับมาในตัวเราก็ลดลงในระดับบุคคลเราทำอะไรได้บ้างเราก็ทำเหมือนที่ผมบอกไงครับดูแลวิถีชีวิตแต่ละวันให้ดีไม่ใช่ว่าเราเจอสิ่งแวดล้อมไม่ดีอยู่แล้วเราบอกว่าเรากลัวนะแต่ว่าก็ตอนเย็นไปดื่มเหล้าอยู่ดีปาร์ตี้อยู่ดีใช่อย่างเงี้ยครับหรือเราก็ดันไม่ได้ละเมียดที่จะดูแลตัวเองจริงๆนะครับบางทีบอกว่ากลัวมากเลยแต่ว่าเดินไปซื้อไก่ทอดกินเดินไปซื้อ processed food กินซึ่งบางทีไอ้สิ่งเหล่านี้อาจจะสร้างการเป็นพิษและสร้างความเจ็บป่วยได้เร็วกว่าเจอไมโครพลาสติกก็ได้ใช่ครับครับก็อยากให้กำลังใจทุกคนนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหม่ของวงการแพทย์ครับเราอาจจะมีการคอนเซิร์นมากขึ้นเพราะว่าเพื่อจะได้ช่วยกันรณรงค์ไงว่าเราอย่าไปทำลายสิ่งแวดล้อมเพราะสุดท้ายเมื่อสิ่งแวดล้อมพังเราจะป่วยไปด้วยอันนี้คือวัตถุประสงค์หลักของการพูดคุยกันหรือเกิดการสตั๊ดดี้แล้วก็รณรงค์เรื่องนี้กันขึ้นมาส่วนระดับบุคคลเองครับถ้าเราได้มีการ follow หรือมีการทำตามอย่างที่มีการพูดคุยกันเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเทียบกับคนที่ไม่ได้ทำแล้วโอกาสที่พิษเหล่านี้จะเล่นงานเราย่อมน้อยกว่าแน่นอนนะครับในเมื่อตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เราป้องกันได้เรายังพอแก้ไขได้เหมือนเราใส่หมวกกันน็อกเพื่อไม่ให้หัวฟาดพื้นเวลารถล้มเนี่ยเราก็เริ่มต้นจากการดูแลตัวเองเริ่มต้นจากการดูแลด้านอาหารออกกำลังกายปรับนาฬิกาชีวิตเนี่ยลำพังแค่นี้นะผมเคยเทสกับคนไข้นะปริมาณการอักเสบปริมาณสารพิษที่ไม่อยู่ก็ลดลงอย่างมีนัยสำคัญมากๆแล้วครับและบางคนก็แข็งแรงขึ้นเบาหวานที่เคยคุมยากคุมได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยแค่นี้ก็ถือว่าดีมากแล้วครับก็แปลว่าอย่าเพิ่งกังวลเกินไปใช่ไหมคะอาจารย์เอาความรู้ที่เราได้มาใช้ให้เป็นประโยชน์ทั้งต่อสังคมและตัวเราเองดีกว่าความกังวลไว้ใช้กับสิ่งที่เราไม่รู้ตอนนี้เมื่อเรามีความรู้แล้วเราสู้กับความกังวลด้วยความรู้ครับไม่ได้สู้กับความกังวลด้วยความเชื่อแล้วเราก็สามารถใช้ความรู้ที่มีเนี่ยมันเป็นวิธีง่ายๆที่เราเริ่มต้นที่บ้านได้ทำให้เราแข็งแรงขึ้นได้หมอเองก็ไม่ใช่ผู้วิเศษนะที่จะเสกให้เธอแข็งแรงขึ้นหรือว่าเธอหายป่วยหรือเอาพิษออกได้ทำได้แค่ให้คำแนะนำแล้วเธอจงปลุกอะไรรู้ไหมความสามารถในการเยียวยาและความสามารถในการขับพิษของตัวเองออกมาด้วยตัวเองแล้วว่าหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราครับไม่ใช่คุณหมอที่อยู่ในโรงพยาบาลครับและนี่คือรายการ Doctor's Talk Podcast ที่หมอและผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจะมาคุยประเด็นเรื่องสุขภาพต่างๆถ้าชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ